ข้ามอย่างเคร่งครัดอย่านำผ้าให้ร้ายมาสู่ตนเมื่อมานังแล้วหามลุกโดยเด็ดขาดเพราะมันอาจเกิดอันตรายตายตามผีหากถ่ายภาพวิดีโอเบิ่งให้ดีห้ามให้มีแฟลชจ้ามาในเฟรมอาจถึงเข้มลงนรกตามเวทีชุดชีวิตสู่โลกหลังความตายท่านเจ้าภาพที่มางานจงเป็นสุขอย่าเป็นทุกข์ยังมองมองท่านทั้งหลายให้ทุกท่านเห็นใจให้สบายจงผ่อนคลายคิดว่าไปบ้านเจ้าเมืองรบกวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทางข้างหน้ามีช่องว่างขนาดใหญ่ถ้าหล่นขึ้นมาแล้วอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ และสุดท้ายนี้ ปลายทางที่นรก